ที่เราจะมาเล่นในวันนี้เซตนี้ครับมาแล้วสายถึกโอเค1v1เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเพิ่งเล่นเข้ารอครับรอมาละไอ้ลามเสร็จก็แน่กูจะแพ้ก็แพ้จะชนะก็ชนะไม่รู้ทำไมถึงสีเขียวอ่ะเด็ก4G วันนี้ใช้มาลอสบอกแล้วจะเล่นมาลอสใส่ถึกมี2 อย่างไม่แพ้ก็ชนะการเดียวกันไม่แพ้ก็ไม่อันนี้ฮะไอคิวรอสู้มาทอสเพิ่งจะซื้อนี่หว่าฮ่าเท่ไหมตัวนั้นไม่รู้มันจะออกของเป็นแทงแหละกว่าใช่ไหมตัวนี้ไม่รู้เราต้องติดตามดูกันสัปดาห์หน้าครับไม่ใช่ The Messenger ติดตามดูกันใครจะแพ้ใครชนะใครจะอยู่ใครจะไปแล้วแต่ติดเข้าจ้าไม่รู้ว่าใครเข้าก่อนก็ได้ก่อนเสร็จเร็วจบเร็วแค่นั้นจบมาแล้วครับได้เวลาสนุกกันแล้วเวนอะไรจะกีสเปลประมาณนี้ดูเกาะดูไม่ได้ฝ่ายต้องข้ามช้าเก็บก่อนดิแต่สมมติกูเล่นแก่นะต้องรีบตีป้อมแต่แล้วคนนี้ก็ไม่ต้องรีบมันเด็ดมันช้าเราจะออกของให้ครบไม่ใช่อะไรล่งปั้งดอยดูเกาะไม่ขบวนดูทั้งแถวปุ๊บโว้เด้งโหดมากเลยใช่ไหม ไฟ
ฟันดิครับออกเกาะอย่างแรกเลยกูเผื่อไว้ก่อนไงต่อไปก็ดาบม่วงดาบคิริคอนนะในชาฟันให้หมดมีอะไรฉันฟันอุ้ยเสียดายอีกนิดเดียวดูดให้หมดเดี๋ยวถ้าออกได้3 ชิ้นจะถึงมากมันทะลุเกาะได้ไงข้อความเฟสเดี๋ยวมันเข้าเฟสใกล้จะได้แล้วใกล้มาไม่โดนได้เฟิร์นปั่นกลางเรา2กลายเป็นอันนี้เจ็ดช้ากว่าเลยโอ้โหรับทะลุการชีวิตเต็มแล้วปล่อยมินิฟันเลยครับรออะไรดูดไปจะหมดให้มันเก็บครีมกัน8 นาทีนะถือกับฟัน5 วันเนี่ยที่วนไม่รู้เพราะอะไรครับ เพราะว่าอยากออกของให้ครบลงกลางแล้วครับเล่นไพ่เหลือหมดมาจับนี้ครับนี้เขาหัวตรงนี้ครับถ้าคนมีเราโหดครับมีแค่นี้ครับ
ดูดเกาะให้หมดปันจีครับนี่ครับนี่ครับคนที่สามมาแล้วดูครับดูครับโอ้โหดูพันดูครับพันสองพันอาหารเยอะมากครับเกาะถึกครับโอ้โหเป็นเวลาเทจอมปีศาจดูได้หมดฟุ้งเยอะมากครับจอมพลังว่าถ้าจอมพลังจะเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้มังกังกุ้งลอยฟันจะปัดไปกับสองดาวตายครับตั้งอยู่โอ้โหแต่เมียช่างรุนแรงซะจริงๆครับได้เวลาจบแล้วครับตี1 2 3 4 5 6 7ทีป้อมแตกครับประมาณ10 ทีครับก็ชนะไปในนัดนี้ครับของที่เขาออกครับของที่เราออกครับ